ผลตอบแทนที่ถือว่าเป็นจุดเด่นในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะก็คือกระแสเงินสดหรือว่า cash flow ค่ะซึ่งในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะในทุกๆเดือนเราจำเป็นที่จะต้องใช้หลักการของ property management หรือว่าการบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์นะคะมาใช้เพื่อทำให้การลงทุนของเรานะคะมีประสิทธิภาพมากที่สุดเพื่อจุดมุ่งหมายเลยค่ะทำให้กระแสเงินสดเป็นบวกในทุกๆเดือนซึ่งเราจะต้องใช้หลักการอะไรของ property management บ้างมีวิธีการหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างที่จะทำให้เราได้กระแสเป็นบวกในทุกๆเดือนติดตามได้ในตอนนี้ค่ะมีการลงทุนเพียงไม่กี่ชนิดนะคะที่เราสามารถใช้เงินคนอื่นมาลงทุนให้กับการลงทุนของเราแล้วเราสามารถใช้ทรัพย์ตัวเนี้ยที่เป็นเงินคนอื่นเนี่ยออกมาทำหน้าที่ในการหารายได้ให้กับเราอีกทางหนึ่งการลงทุนนี้ค่ะก็คือการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่เราสามารถใช้เครดิตของเรานะคะไปกู้ขอสินเชื่อบ้านเพื่อทำให้เราสามารถซื้อทรัพย์ซื้อคอนโดหรือว่าบ้านแห่งนี้ได้นะคะนอกจากนั้นเราก็บริหารจัดการเอาทรัพย์นี้นะคะคอนโดหรือว่าบ้านเนี้ยออกมาปล่อยเช่าแล้วผู้เช่านะคะก็จะจ่ายเงินหรือว่าผลตอบแทนเนี่ยให้กับเราในทุกๆเดือนเรานะคะจำเป็นที่จะต้องบริหารจัดการทั้งในส่วนของ property ค่ะทั้งในส่วนของการเงินนะคะแล้วก็บริหารจัดการทางด้านเวลาค่ะคราวนี้นะคะหลักการง่ายๆที่เราจะสามารถได้กระแสเงินสดเป็นบวกในทุกๆเดือนก็คือการทำให้รายรับมากกว่ารายจ่ายคราวนี้เราจะมีรายรับอะไรบ้างแล้วเราจะสามารถเพิ่มรายรับของเราให้เพิ่มสูงขึ้นได้อย่างไรบ้างในส่วนของรายจ่ายค่ะจะทำยังไงที่เราจะสามารถคงที่หรือว่าลดน้อยรายจ่ายของเราไปให้ได้มากที่สุดอย่างแรกที่เราจะคุยถึงนะคะก็คือเรื่องของรายรับค่ะรายรับของเรานะคะก็จะมาจากหลายทางมากเลยค่ะอย่างแรกนะคะก็คือจากค่าเช่าค่ะซึ่งค่าเช่านี้นะคะปกติเราก็จะทำสัญญาเป็นรายปีแล้วผู้เช่าเนี่ยก็จะจ่ายค่าเช่าให้เราในทุกๆเดือนนะคะซึ่งหมายถึงว่าเราจะได้รับเงินเข้ามาในทุกๆเดือนค่ะซึ่งหน้าที่ของเรานะคะก็คือการทำให้ห้องของเราค่ะสามารถปล่อยเช่าได้แล้วมีคนมาเช่าเราก็จะสามารถมีรายรับตรงนี้เข้ามาในทุกๆเดือนและตลอดทั้งปีค่ะรายรับที่2นะคะก็คือรายรับที่มาจากค่าปรับค่าธรรมเนียมปรับต่างๆก็คือเป็นค่าใช้จ่ายหรือว่าเป็นรายได้นะคะที่เราจะได้มาจากการที่ผู้เช่าทำผิดข้อตกลงหรือทำผิดข้อสัญญาที่ตกลงร่วมกันนะคะระหว่างผู้ให้เช่าและผู้เช่ามีค่าปรับอะไรบ้างอย่างแรกก็คือพวกค่าปรับจ่ายล่าช้ากรณีที่มีการจ่ายล่าช้าเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสัญญาที่เราทำกับผู้เช่าถ้าสมมติผู้เช่าจ่ายล่าช้าไปเราจะคิดค่าธรรมเนียมปรับนะคะอยู่ที่200 บาทต่อวันนั่นหมายความว่าผู้เช่าทำการจ่ายล่าช้าไป5 วันเราจะได้เงินค่าเช่าหรือว่าค่าปรับนี้มานะคะเพิ่มมาอีก 1,000 บาทเงิน 1,000 บาทนี้นะคะเราก็จะเอากลับมาที่พอร์ตในการลงทุนของเราก็เอามาบริหารจัดการเพื่อทำให้มันเกิดกระแสเงินสดเป็นบวกต่อไปนะคะรายรับที่3ค่ะมาจากการลดหย่อนภาษีโดยปกติแล้วนะคะในเงินผ่อนที่เราจ่ายให้กับธนาคารในทุกๆเดือนค่ะเราจะมีเงินแบ่งออกเป็น2 ส่วนค่ะส่วนแรกก็คือส่วนของเงินต้นซึ่งก็จะหักลดลงไปเรื่อยๆนะคะด้วยหลักการลดต้นลดดอกและอีกส่วนหนึ่งค่ะก็คือดอกเบี้ยนี้นะคะในแต่ละปีค่ะทางธนาคารก็จะส่งหนังสือที่มาบอกว่าเราเนี่ยจ่ายดอกเบี้ยให้กับธนาคารไปเท่าไหร่แล้วเราก็จะนำหลักฐานนี้นะคะไปขอลดหย่อนทางภาษีซึ่งเราสามารถขอลดหย่อนได้ในวงเงินสูงสุดคือ 100,000 บาทซึ่งเงินที่จะได้กลับมานะคะก็จะขึ้นอยู่กับอัตราภาษีที่เรานักลงทุนนะคะจ่ายไปในแต่ละปีค่ะโดยปกติก็จะเป็น 10% 15% 20% นะคะจากจำนวนดอกเบี้ยที่เราเสียไปค่ะลำดับถัดมาค่ะก็คืออัตราเพิ่มค่าเช่าซึ่งอัตราเพิ่มค่าเช่านี้นะคะก็จะมาด้วยกันจาก2 วิธีค่ะวิธีแรกก็คืออัตราค่าเช่าที่มาจากการลดระยะเวลาของสัญญาเช่าค่ะคือโดยปกติแล้วเนี่ยเราปล่อยเช่าเราก็จะปล่อยเช่าที่สัญญา1 ปีก็คือ12 เดือนคราวนี้ผู้เช่าเขาอาจจะไม่ได้อยากอยู่ถึง1 ปีหรือว่ามีเหตุจำเป็นที่อาจจะอยู่ไม่ครบ1 ปีเขาก็จะต่อรองมาตั้งแต่แรกเลยค่ะว่าขอสัญญาเป็น6 เดือนได้ไหม3 เดือนได้ไหมหรือระยะสั้น1 เดือนได้หรือเปล่าเราในฐานะเจ้าของห้องค่ะ
เราอยากจะปล่อยเช่าเขาแต่เรานะคะก็จะมีความเสี่ยงในการเปลี่ยนถ่ายผู้เช่าบ่อยครั้งทำให้เรานะคะมีโอกาสในการสูญเสียรายได้ในทุกๆครั้งที่มีการเปลี่ยนถ่ายผู้เช่าค่ะเพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าเราปล่อยเช่า1ครั้งเราอาจจะต้องรอ1เดือน2เดือน3เดือนในการหาผู้เช่าใหม่คราวนี้ค่ะถ้าสมมติผู้เช่าเขาอยู่ระยะสั้นทำให้เรามีช่วงระยะเวลาในการหาผู้เช่าใหม่ได้เพิ่มมาอีกช่วงหนึ่งกลายเป็นว่าตลอดทั้งปีนี้ของเรานะคะอาจจะมีช่วงห้องว่างเนี่ยเป็นจำนวนหลายเดือนเลยทำให้ผลตอบแทนของเรานะคะอาจจะไม่เป็นอย่างที่ต้องการเพราะฉะนั้นโดยปกติค่ะเราจำเป็นที่จะต้องเจรจากับทางผู้เช่านะคะว่าผู้เช่าอยากจะเช่าในระยะเวลาสัญญาที่สั้นลงเราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มอัตราค่าเช่าโดยปกติหวังก็จะเพิ่มประมาณ10ถึง 20% ค่ะเพื่อเป็นการชดเชยความเสี่ยงที่เราจะได้รับในการปล่อยเช่าห้องระยะสั้นค่ะและอีกวิธีการหนึ่งในการเพิ่มอัตราค่าเช่านะคะก็คือการรีวิวค่าเช่าในทุกๆ 3-5 ปีคือโดยปกติแล้วค่ะอัตราเงินเฟ้อมันก็จะอยู่ประมาณปีละ 3% เราจะรีวิวค่าเช่าทีนึงนะคะก็จะใช้เวลาประมาณ 3-5 ปีแล้วก็มาดูว่าค่าเช่าในตึกของเราเนี่ยขยับปรับหรือยังหรือว่าค่าเช่าในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยเขาขยับปรับหรือยังเราก็จะสามารถขยับปรับได้โดยปกติมันก็จะปรับประมาณ3 ปีครั้งซึ่งแต่ละครั้งก็จะประมาณ500ถึง 1,000 นะคะขึ้นอยู่กับทำเลเพราะว่าถ้าทำเลที่มีศักยภาพมากๆหรือทำเลที่อยู่ใกล้รถไฟฟ้าหรืออยู่ในตัวเมืองมากๆเนี่ยเราก็สามารถปรับราคาค่าเช่าให้สูงเพิ่มขึ้นได้ซึ่งด้วยแค่4รายรับนี้นะคะก็จะทำให้เราสามารถมีรายรับเพิ่มเข้ามาวิธีการที่เราได้รายรับนี้เข้ามานะคะเราจำเป็นที่จะต้องเอามาบริหารในพอร์ตกลางก่อนโดยปกติค่าเช่าได้รับทุกเดือนค่าปรับก็ได้บางเดือนไม่ได้บางเดือนแต่ว่าพวกค่าลดหย่อนภาษีหรือการปรับอัตราค่าเช่าเนี่ยก็จะได้มาในทุกๆปีหรือว่าในทุกๆ3 ปี 5 ปีนะคะเพราะฉะนั้นโดยปกติถ้าเราได้รายรับแล้วนะคะเราจะเอากลับมาที่พอร์ตการลงทุนตรงกลางก่อนค่ะจากนั้นค่ะเราจะต้องมาบาลานซ์กับรายจ่ายคราวนี้รายจ่ายเรามีอะไรบ้างอย่างแรกนะคะก็คือเงินผ่อนธนาคารค่ะก็คือเงินผ่อนที่เราจะต้องจ่ายให้กับธนาคารในทุกๆเดือนค่ะซึ่งในการผ่อนธนาคารนะคะก็จะมีวิธีการผ่อนให้เราเลือกอยู่2แบบค่ะแบบแรกก็คือการผ่อนแบบคงที่คือการผ่อนแบบยอดเงินที่เท่ากันตั้งแต่งวดแรกจนถึงงวดสุดท้ายค่ะและวิธีการผ่อนอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือการผ่อนแบบขั้นบันไดซึ่งเป็นการที่เราจ่ายผ่อนนะคะในช่วง 2-3 ปีแรกเนี่ยเป็นจำนวนที่น้อยแล้วค่อยขยับปรับเพิ่มสูงขึ้นนะคะในปีถัดๆมาปีที่3ปีที่4หรือว่าปีที่5เป็นต้นไปนะคะซึ่งวิธีการนี้ก็เราก็จะสูญเสียเงินในการผ่อนช่วงแรกๆเนี่ยสบายหน่อยแล้วจากนั้นก็จะค่อยเพิ่มสูงขึ้นนะคะซึ่งวิธีการนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อยากจะโปะในช่วงเดือนแรกๆนะคะเพราะว่ายิ่งโปะมากในช่วงแรกๆนะคะก็จะสามารถปรับลดในส่วนของเงินต้นได้มากซึ่งทำให้เราสามารถปลดหนี้ได้เร็วขึ้นค่ะรายจ่ายอย่างที่2นะคะก็คือค่าส่วนกลางค่ะโดยปกติแล้วนะคะค่าส่วนกลางเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องจ่ายในทุกๆปีนะคะหรือว่าในทุกๆ6 เดือนแล้วแต่นโยบายของนิติบุคคลในโครงการนั้นค่ะซึ่งโดยปกติแล้วมันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่ตายตัวค่ะหรือว่าคงที่แต่ถ้าสมมุติในโครงการนั้นนะคะมีรายจ่ายในการบำรุงรักษาตึกส่วนรวมเนี่ยมากขึ้นเขาก็อาจจะมีการพิจารณาในการปรับค่าส่วนกลางให้สูงมากขึ้นด้วยซึ่งในที่นี้นะคะเราก็จะไม่สามารถกำหนดได้เราก็จะมีแค่หน้าที่ในการออกความคิดเห็นในการประชุมร่วมของเจ้าของร่วมนะคะที่โดยปกติแล้วนะคะก็จะมีจัดขึ้นในทุกๆปีค่ะซึ่งในที่นี้เราก็อาจจะแสดงความคิดเห็นว่าเราไม่อยากให้มีการปรับเพิ่มค่าใช้จ่ายตรงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็จะขึ้นอยู่กับเสียงส่วนรวมหรือว่าเสียงข้างมากนะคะที่จะมีการพิจารณาว่าจะเพิ่มขึ้นหรือว่าจะคงที่ให้เหมือนเดิมค่ะและรายจ่ายสุดท้ายนะคะก็คือการบำรุงรักษาค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเนี่ยสูงมากๆยิ่งถ้าสมมติเครื่องปรับอากาศเครื่องใช้ไฟฟ้าพังนะคะแล้วเราจำเป็นที่จะต้องซื้อใหม่ค่าใช้จ่ายก็สูงมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการบำรุงรักษาที่ดีการหมั่น maintenance มันให้อยู่ในช่วงระยะเวลาที่ทางผลิตภัณฑ์นะคะเขาแนะนำเราก็จำเป็นที่จะต้องทำตามนั้นเพื่อที่เราจะได้ยืดอายุการใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะและในขณะเดียวกันค่ะเราก็จะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการบริหารดูแลจัดการทรัพย์นี้ด้วยค่ะคราวนี้ค่ะ
เราจะต้องใช้หลักการของ property management ตรงไหนบ้างนะคะวันนี้มี 4 เทคนิคมาบอกกันค่ะอย่างแรกค่ะเทคนิคในการเลือกซื้อโดยปกติแล้วนะคะในการเลือกซื้อเนี่ย property manager หรือผู้ที่ดูแลจัดการบริหารอสังหาริมทรัพย์นะคะเขาจะต้องพิจารณาทรัพย์ก่อนที่จะทำการเลือกซื้อเข้ามาค่ะวิธีในการเลือกซื้อทรัพย์นะคะก็จะมีเคล็ดลับอยู่ไม่กี่อย่างนะคะอย่างแรกก็คือเรื่องของการเช็คศักยภาพของตึกค่ะโดยที่ศักยภาพของตึกนะคะก็คือมี occupancy rate กับ take up rate ค่ะ occupancy rate นะคะคืออัตราความหนาแน่นของผู้อยู่อาศัยในตึกนี้ค่ะซึ่งโดยปกติเราจะพิจารณาว่าตึกนี้มีศักยภาพก็ต่อเมื่อมี occupancy rate มากกว่า 70% ขึ้นไปค่ะอย่างที่2ค่ะก็คือ take up rate ค่ะ take up rate นะคะจำเป็นที่จะต้องน้อยกว่า3เดือน take up rate นี้นะคะก็คือความสามารถในการหาผู้เช่าใหม่เข้ามาแทนผู้เช่าเก่านะคะซึ่งโดยปกติแล้วผู้เช่าเก่าอยากย้ายออกวันนี้แล้วได้ผู้เช่าใหม่เข้ามาแทนที่เลยทันทีนี่ก็จะทำให้กระแสเงินสดของเรานะคะเป็นบวกได้ต่อเนื่องตลอดทั้งปีเลยค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติโดยปกติก็จะต้องใช้เวลาในการดูแลบริหารจัดการทรัพย์ด้วยแล้วก็ใช้เวลาในการหาผู้เช่าใหม่ด้วยนะคะก็อย่างน้อยนะคะให้น้อยกว่า3เดือนซึ่งด้วย2หลักการนี้ตึกก็จะมีศักยภาพเพียงพอต่อการที่เราจะเข้าไปลงทุนแล้วค่ะแล้วก็ในการเช็คศักยภาพตึกก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราจำเป็นที่จะต้องเช็คก็คือผลตอบแทนหรือว่า yield ค่ะซึ่งผลตอบแทนที่เราจะสามารถได้กระแสเงินสดเป็นบวกในทุกๆเดือนนะคะก็คือการได้ yield ที่ 8% ค่ะซึ่งใน 8% นี้นะคะเงินค่าเช่าที่เราจะได้รับก็จะ cover ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราจำเป็นที่จะต้องจ่ายในทุกๆเดือนค่ะซึ่งในการหาทรัพย์ที่มีผลตอบแทนที่ 8% นะคะก็อาจจะยากสักหน่อยแต่การันตีได้เลยนะคะว่ามีแน่นอนวิธีการที่ property manager เลือกซื้อทรัพย์นะคะเราอาจจะซื้อมาในราคาต่ำกว่าตลาดหน่อยนะคะเพื่อที่จะทำให้เรา cover ค่าใช้จ่ายหรือว่าทำให้เราได้ผลตอบแทนที่ 8% ค่ะเคล็ดลับที่2นะคะก็คือการออกแบบผู้เช่าค่ะในการออกแบบผู้เช่านะคะคือเราจะต้องมองเห็นว่าผู้เช่าของเราจะเป็นใครเราจะต้องแต่งห้องแบบไหนที่จะโดนใจกลุ่มทาร์เก็ตของเราตรงนี้นะคะถ้าสมมุติเราแต่งห้องไม่ตรงกับกลุ่มทาร์เก็ตเรานะคะห้องของเราก็จะปล่อยเช่ายากแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปทำการตลาดที่ไหนที่จะทำให้กลุ่มทาร์เก็ตผู้เช่าของเราเห็นเราแล้วมาทำสัญญาเช่ากับเราค่ะเคล็ดลับที่3นะคะก็คือเรื่องของการตลาดหรือว่าการหาผู้เช่าค่ะซึ่งในการทำการตลาดนะคะหลังจากที่เราออกแบบผู้เช่ามาแล้วเรารู้แล้วว่ากลุ่มผู้เช่าเราหน้าตาเป็นแบบไหนเราก็แต่งห้องแบบนั้นจากนั้นคือแล้วกลุ่มผู้เช่ากลุ่มเนี้ยเขาอยู่ที่ไหนเขาจะสามารถเห็นโพสต์ประกาศปล่อยเช่าของเราได้ที่ไหนอย่างเช่นวันยกตัวอย่างถ้าสมมติเป็นกลุ่มนักศึกษาโดยปกติแล้วเนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนเขาเล่นเว็บอะไรหรือว่าเขาจะไปหาห้องเช่าจากแหล่งไหนเราก็จะเอาตัวเราไปอยู่ตรงนั้นค่ะเพื่อเพิ่มโอกาสที่จะทำให้กลุ่มทาร์เก็ตผู้เช่าเห็นเราแล้วมาเช่าห้องกับเราค่ะและเคล็ดลับที่4ค่ะเคล็ดลับที่สำคัญมากๆนะคะก็คือการบริหารจัดการในช่วงเปลี่ยนถ่ายผู้เช่าถ้าสมมติผู้เช่าเก่าย้ายออกแล้วเราได้ผู้เช่าใหม่ได้เร็วที่สุดจะมีอยู่2อย่างค่ะแบบอย่างแรกนะคะก็คือการประกาศปล่อยเช่าก่อนระยะเวลาสัญญาที่มันจะหมดลงนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการเตรียมสภาพห้องค่ะเพื่อให้พร้อมต่อการปล่อยเช่าให้ได้เร็วที่สุดค่ะการที่จะทำให้ห้องของเรานะคะพร้อมเร็วที่สุดเราก็อาจจะต้องขอทางผู้เช่าเดิมนะคะว่าเราขอเข้าไปจัดการห้องให้เร็วขึ้นได้ไหมหรือเป็นไปได้ไหมที่ทางผู้เช่านะคะจะสามารถดูแลจัดการสภาพของห้องให้เรียบร้อยก่อนจะคืนห้องให้กับเราตอนเมื่อหมดสัญญาซึ่งด้วย4เคล็ดลับนี้นะคะก็จะเป็นเทคนิคที่ทาง property manager หรือทางหวานนะคะออกแบบให้กับนักลงทุนของเราค่ะเพราะว่านักลงทุนส่วนใหญ่ที่เข้ามานะคะเขาจะเน้นเรื่องกระแสเงินสดเป็นบวกในทุกๆเดือนนะคะอย่างน้อยก็ไม่ต้องควักเงินออกมาผ่อนในทุกๆเดือนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการบริหารจัดการที่ดีนะคะจำเป็นที่จะต้องทำตั้งแต่การเลือกซื้อทรัพย์คัดเลือกทรัพย์เข้ามาในการลงทุนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะใครที่อยากมีกระแสเงินสดเป็นบวกในทุกๆเดือนอย่าลืมนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะอสังหาหวานหมูตอนต่อไปจะมาแชร์เทคนิคเคล็ดลับอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ